when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. I never answer to no, man, I still go. ใส่เสื้อชูชีพก่อนนะครับใส่ชุดชูชีพพร้อมลงเรือไปขึ้นเรือกันครับมีทั้งเรือคายักให้พายเองก็ได้นะครับแต่เราเลือกนั่งเรือยนต์ดีกว่าอากาศเที่ยงครึ่งวิตามินดีสูงมากคือเรือยนต์นะครับก็คือเรือหางยาวนั่นเองส่วนนู่นคือเรือคายักนะครับจริงก็เดินได้นะเดินไป3 กิโลแล้วก็ปั่นจักรยานก็ได้แต่นั่งเรือดีกว่าไม่หลงเลยนะบัวสีม่วงสีชมพูเต็มไปหมดเลยเครื่องบินเล็กกาน้ำเลยครับเนี่ยทางขวามือบินนกกาน้ำนกกาน้ำนี่คือสาหร่ายข้าวเหนียวนะครับสาหร่ายข้าวเหนียวนี่จะเป็นสาหร่ายพื้นถิ่นนะครับจะมีตอนช่วงต้นปีนะฮะประมาณกลางปีที่ผมดูนะพอขาวคือหางกระรอกเขียวคืออ๋อเหรอนี่คือจะเป็นสาหร่ายพื้นถิ่นเป็นสาหร่ายในพื้นถิ่นนี้เขาเลยจะขึ้นตอนช่วงต้นปีตอนนี้เริ่มลงแล้วไม่ครับไม่เห็นมีใครมาเก็บแล้วสาหร่ายหางกระรอกส่วนมากที่เราไปใส่ตุ้มปลาที่บ้านเนี่ย แล้วเราทำไมถึงจอดคะนี่คือแพย่าลอยน้ำนะครับที่สามารถขึ้นไปเดินได้นะครับลองไหมแต่ว่าต้องเปลี่ยนรองเท้าใส่บูทนะครับนี่
ไม่ลงได้ไหมอ่ะ แล้วแต่ ไปไปลงไป เป็นแพหญ้าลอยน้ำ ใช่ครับเนี่ยเป็นแพหญ้าลอยน้ำทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยรอบๆตัวเราเนี่ย น้ำมันลึกไหมครับอันนี้ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณไม่ถึง2 เมตรประมาณเมตร80 เมตร 70ได้ อ๋อไม่80 เพราะว่าตอนนี้ปริมาณน้ำมันลดลงมาเรื่อยๆเพราะว่าของเราเป็นแหล่งรองรับน้ำฝนเป็นพื้นที่แอ่งกระทะไม่มีการขุดลอกนะครับคือจะให้เป็นบึงธรรมชาติก็เหมือนปูเดี๋ยวเราก็ไม่ได้ปลูกให้มันขึ้นเองเดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับที่ชายเห็นไหมครับมองไปตรงคอข้างหน้าเราข้างหน้า ครับ ต้นมะขามแกงนะครับอยู่ด้านล่างที่เป็นพืชกินแมลงนะฮะ เป็นไงรู้สึกยังไงบ้างคะ มันยวบๆเนาะ มันดึงๆอ่ะเอ้ย ผมให้มันถ่ายรูปไปด้วยได้ไหม ได้ ตื่นเต้น มันจะยวบๆนิดนึง โอ้โห โอ้โห มันยวบมากเลยอ่ะ โอ้ตายฮึ่มอุ้ย บูธก็ของหลวงเหมือนกันเลยนะ หยวมๆแล้วลูก ตรงนี้แข็งสุดแล้วเนี่ย Feel slow, you can still go, even when there's no hope. นี่คือกบกระจูด ส่วนต้นไม้ก็คือต้นเสม็ด ช่วงหน้าแล้งเราก็จะเข้าได้ประมาณแค่นี้นะครับ เพราะว่าจะเข้าไปมากไม่ได้เพราะมันจะติดเพราะข้างหน้าเราเป็นคันดินอยู่แล้ว ถ้าช่วงหน้าน้ำหลากน้ำเยอะก็เกิดผ้าที่เราปลูกไว้เห็นไหมจะมีผ้าเขียวปลูกอยู่บนต้นไม้กิ่งไม้วางอยู่เห็นมีผ้าเขียวติ้วอยู่ คือเป็นตัวบอกระดับน้ำแล้วเป็นตัวบอกเส้นทางพายเรือครับผ้าที่เราปลูกไว้เห็นไหมผ้าเขียว ระดับน้ำเท่านั้นเลยเหรอ ใช่เนี่ยตัวนี้ก็ได้เนี่ย มันขึ้นมาขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ครับ อ่ะ คุณแม่คุณลูกนะ ต้องเป็นคนที่ถ่ายให้ ได้ครับเสม็ดนี่เขาจะนิ่มนะครับลองกดดูได้นะคือเขาจะเหมือนว่าในเหมือนก็เป็นเหมือน อ๋อ เปลือกเขาแบบนิ่มมาก นิ่ เล ม ย ครั อะ บคือก็เป็นไม้เนื้อแข็งแต่ตัวไม้เขาจะน้อย เปลือกหนามากเลยไหมครับ เนี่ย ใช่ครับ เป็นชั้นเลยอะ คล้ายๆกระดาษ A4 เป็นริบ เป็นชั้นๆเลยอะแล้วก็ตัวเนื้อแข็ง ใต้นะครับใต้ไว้ครับใต้ ๆ เสียงกาหรือเสียงนก เขาบอกไม่ใช่ กาน้ำ ต้องรีบพายมากนะครับเดี๋ยวเรือติดพื้นแล้วจะเข้าออกเพราะตอนนี้ปริมาณน้ำมันแห้งแล้ว ถ้าสมมติว่ามันสูงถึงที่คุณบอกว่าคุณปลูกไว้แล้วฝั่งมันสูงขนาดไหนคะ ผ้าเขียวอะ ฝั่งตรงนั้นก็จะท่วมหมดเลยครับเราต้องมาอยู่ตรงร้านค้าที่มีศาลาพักคอยอยู่ที่เห็นไหม อ๋อ ตรง มัน นั้นคือจะเป็นศาลาพักคอยตอนช่วงหน้าฝนครับเพราะตรงที่เราลงทะเบียนเนี่ยจะท่วมหมดเลย อ๋อ จะมีคราบน้ำอยู่ตรงเสา ก็คือจะยาวไปถึงนู่นเลย ใช่ครับ ข้ามถนนตรงนั้นไปเลย เพราะว่าถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งอ่ะตรงนั้นน่ะจะเป็นศาลาพักคอยสำหรับผู้โดยสารที่ว่าเที่ยวมารอเรือมา
มานั่งพักกัน มันไม่ใช่ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนน้ำท่วมมีอยู่แล้ว Low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. เหมาะสำหรับที่รักใหม่ๆทั่วไปเลยแล้วก็มาเช้าๆไม่ร้อน Even when you feel
รยากาศชาวเรือล่องเรือชมบัวชมต้นเสม็ดก็มีนกเป็ดน้ำไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะนกกาน้ำนกปากทาง พยักแปดฝั่ง ตายปะเนาะ ก็มีทั้งรอดแล้วขึ้นฝั่งตรงนี้เหรอคะเราจะขึ้นฝั่งตรงนี้นะทุกคนถ่ายรูปก่อนอันนี้คือนางมดก็เป็นมิตรเป็นหัวลูกเต้าเป็นลูกMind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. กลับขึ้นฝั่งแล้วครับ ดอกบัวสวยมากแล้วก็ สถานที่น่ารื่นรมย์ชื่นชมธรรมชาติ บัวพวกนี้เหรอครับถ้าอยู่ในกลุ่มเดียวก็บัวสายที่เราแกงกินได้ครับ แต่ว่ามันจะไม่กรอบจะมีกลุ่มบัวสายแดงที่แกงไม่ได้ แต่ถ้าเป็นพวกสายบัวที่เขาดำเป็นขาวๆอ่ะกินได้หมดได้ครับมีครับมี แล้วเราก็ต้องรอหน้าแรงอะไรเขาไปแจก ไม่ชาวบ้านชอบมาจับหาอยู่ประมาณนั้นครับบางทีได้เลย ขึ้นฝั่งแล้วระวังเรือกระแทกระวังเรือกระแทกระวังเรือกระแทก ท่วมยันตรงนั้นเลยค่ะ 1 2 3โอ้โหขึ้นฝั่งแล้วเสื้อไปคืนได้แล้วนะครับ สักวันหนึ่งมาแบบมาเย็นๆแล้ว อ่า เช้าๆก็เอาได้อยู่ อ่า เขาไม่ได้ไปทางเดินอะไรที่เราไป Feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still